กิดจากการเผยแพร่เพื่อเป็นอภัยทานสอนให้มนุษย์รู้จักบาปบุญคุณโทษให้กับดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสีผีเปรตที่มาโดนจิตโดนใจให้ข้าพเจ้าและทีมงานช่องแดดดี้ดูปะป๊าทำได้สร้างคลิปนี้ขึ้นมาและขอยกบุญกุศลทั้งหมดให้กับท่านทั้งหลายเหล่านี้ให้ได้รับบุญกุศลได้ปรับภพภูมิยิ่งขึ้นไปเปรตเป็นผีจำพวกหนึ่งซึ่งเคยสร้างบาปกรรมไว้อย่างหนักไว้ในอดีตพอสิ้นชีวิตลงก็ต้องมารับกรรมกลายเป็นเปรตตามแต่ผลกรรมจะบันดลทำให้เปรตต้องมีความเป็นอยู่อย่างแร้นแค้นชอบส่งเสียงร้องหรือขึ้นมาขอส่วนบุญจากมนุษย์เปรตเป็นผีจำพวกหนึ่งซึ่งเคยทำบาปสร้างกรรมเอาไว้ในเมื่อสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่พอตายลงไปก็ต้องมารับผลกรรมนั้นตามที่ได้สร้างไว้ทำให้ต้องมีความเป็นอยู่อย่างอดอยากผอมโซชอบส่งเสียงร้องหรือปรากฏตัวให้ชาวบ้านเห็นเพื่อขอส่วนบุญให้ช่วยทำบุญอุทิศส่วนกุศลโดยทั่วไปคนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่าเปรตเป็นผีชนิดหนึ่งที่ลำตัวสูงเท่าต้นตาลหรือยอดตาลบ้างก็ว่าสูงเท่าเสาชิงช้าวัดสุทัศน์บ้างก็ว่าสูงเท่ายอดธงหากเป็นสมัยนี้คงต้องเปรียบเทียบให้เห็นกันไว้ว่าสูงกว่าตึก5ชั้นหรือสูงกว่าคอนโดมิเนียมริมน้ำอะไรทำนองนี้ล่ะครับสรุปใจความก็คือเปรตเป็นผีที่มีรูปร่างสูงมากจนมีคำพูดติดปากล้อใครที่ตัวสูงโย่งว่าโอ้โหแม่งสูงอย่างกับเปรตแน่แต่เนื่องจากกรรมหรือการกระทำในทางที่ชั่วร้ายมันแตกต่างกันออกไปเมื่อตายแล้วจึงได้เกิดเป็นเปรตชนิดต่างๆกันเช่นคนที่ชอบดุด่าตบตีพ่อแม่จะต้องไปเกิดเป็นเปรตจำพวกที่มีปากเท่ารูเข็มมือโตเท่าไม้พายหรือใบตาลอดอยากและหิวโหยอยู่ตลอดลองคิดดูนะครับหากใครเกิดมามีปากเท่ารูเข็มเวลาจะกินข้าวเนี่ยก็ต้องยัดเข้าไปทีละเม็ดมันทรมานขนาดไหนเป็นคำขู่หรือคำเตือนสติของคนโบราณให้ลูกหลานมีความกตัญญูคนที่ชอบฆ่าเป็ดฆ่าไก่ตีไก่เชือดหมูเชือดวัวอยู่เป็นประจำเวลาตายไปแล้วอาจจะต้องเกิดเป็นเปรตประเภทตัวเป็นคนหัวเป็นไก่หรือหัวเป็นหมูตามแต่ผลกรรมใครทำกรรมเอาไว้อย่างไรก็จะได้ผลกรรมอันนั้นตอบสนองฉะนั้นเปรตอาจมีอยู่หลายชนิดหลายจำพวกใครอยากเห็นก็ลองดูรูปปั้นเปรตชนิดต่างๆได้ที่วัดไผ่รวงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเปรตมีอยู่อาศัยแตกต่างกันไปตามแต่ละประเภทและเผ่าพันธุ์รวมถึงคติความเชื่อที่บอกต่อหรือสืบทอดกันมาบางตำราก็ว่าอาศัยอยู่ตามวัดคอยปรากฏตัวหลอกหลอนหรือแสดงให้เห็นเพื่อขอส่วนบุญบางก็ว่าอยู่ตามท้องทุ่งนาตามทางเปลี่ยวใครไปเที่ยวดึกๆกลับบ้านคนเดียวเดินผ่านศาลาวัดหรือตามแยกต่างๆอาจจะเจอเปรตเดินตามหลังมาส่งถึงบ้านหรือเดินเป็นเพื่อนมาตลอดทางซึ่งหากเจอเปรตก็ไม่ต้องตกอกตกใจนะครับวิ่งอย่างเดียวครับหรือหาว่าเปรตและผีชนิดไหนก็ตามมาขวางหน้าเราโบราณว่าอย่าวิ่งหันหลังกลับให้วิ่งไปข้างหน้าหรือวิ่งฝ่าไปเลยแต่ถ้าให้ดีกลางค่ำกลางคืนอยู่บ้านสบายที่สุดนะครับผมว่านะครับถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงๆกับผมก็คงจะมีโกยวิ่งแบบชนแหลกละครับเปรตกินอะไรเป็นอาหารเหรอคงไม่ต้องบอกหรอกครับเพราะไม่รู้เหมือนกันนอกจากมีความเชื่อว่าเวลาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วพวกเปรตก็จะมาขอรับส่วนบุญจากลูกหลานให้ได้กินอิ่มมีพิมันกันไปมื้อหนึ่งเท่านั้นไม่อย่างนั้นก็จะอดอยากหิวโหยนอกจากพวกอาหารคาวหวานแล้วบางทีลูกหลานจะถวายเสื้อผ้าเครื่องนึ่งห่มให้แก่พระสงฆ์ด้วยเพื่อให้ผีญาติของตนไม่ต้องโป๊หรือเปลือยกายร่อนจ้อนใครจะศรัทธาแก่กล้าถึงขนาดถวายมือถือหรือโทรทัศน์โน้ตบุ๊กก็ตามแต่ถนัดไม่ผิดกติกาอะไรนะครับหากไม่มีญาติหรือลูกหลานขอให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้พวกเปรตเหล่านี้ก็จะหิวโหยร้องโหยหวนอยู่ตลอดเสียงร้องของเปรตไม่มีใครยืนยันได้นะครับว่าเสียงเป็นอย่างไรไพเราะขนาดไหนหรือน่ากลัวขนาดไหนนอกจากในบางตำราบอกไว้ว่ามันส่งเสียงร้องดังกรี๊ดเป็นเสียงวิวหวีดพังแบบชวนดูวังเวงดูโหยหวนว่ากันว่าที่เสียงมันดังกรี๊ดก็เพราะเกิดจากแรงดันของลม
จากท้องผ่านปากรูเล็กๆเท่ารูเข็มเลยกลายเป็นเสียงอย่างที่บอกให้นึกภาพคนผิวปากนะครับเสียงจะออกประมาณแหลมๆประมาณนั้นถ้าใครทำบุญหากจะเอาทิศบุญก็ขอให้กล่าวหรือออกนามพวกผีไม่มีญาติหรือบรรดาผีทั้งหลายรวมทั้งคุณผีเปรตด้วยเพื่อที่จะได้ไม่ต้องหิวโหยร่างกายผอมโซจนดูน่าสงสารทีเดียวผีเปรตหรือชาวบ้านเรียกว่าผีเพรตเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติกำเนิดขึ้นมาตามผลกรรมที่เคยได้กระทำไว้สมัยเมื่อยังมีชีวิตอยู่ตำราโบราณกล่าวว่าเวลาที่เปรตตัวเดิมจะพ้นจากกรรมไปได้ไปผุดไปเกิดจะต้องมีเปรตตัวใหม่มารับตำแหน่งแทนดังมีเขามาจากนิทานพระมาลัยเรื่องหนึ่งดังนี้ในพจนานุกรมฉบับต่างๆกล่าวถึงเปรตพอรวมความได้ว่าเป็นสัตว์พวกหนึ่งเกิดในอบายภูมิแปลว่าแดนแห่งความทุกข์เป็นผีเลวจำพวกหนึ่งมีหลายชนิดรูปร่างสูงโย่งอย่างกระต้นตาลผมยาวคอยาวผอมโซเพราะอดอยากปากเท่ารูเข็มสงสัยจะหมายถึงเข็มเย็บผ้ามากกว่าเข็มเย็บกระสอบนะครับมีมือโตเท่าใบตาลกินเลือดและหนองเป็นอาหารร้องเสียงดังกรีดร้องไม่ใช่กรีดการ์ดส่วนในหนังสือไตรภูมิร่วงพรรณนาเกี่ยวกับเปรตเอาไว้ว่าบางจำพวกอยู่ในมหาสมุทรบนยอดเขาตามไหล่เขาแต่บางจำพวกก็อยู่ในปราสาทมีช้างม้าเป็นข้าทาสบางจำพวกเวลาข้างแรมเป็นเปรตเวลาข้างขึ้นเป็นเทวดาอันนี้แล้วแต่บุญแต่กรรมที่ได้กระทำไว้นะครับทางภาคใต้ก็มีผีอยู่ชนิดหนึ่งเรียกว่าเป็นผีที่มีรูปร่างลักษณะอย่างคนแต่ข้างหลังเป็นรูกรวงสามารถมองเห็นเครื่องในประเภทตับไตไส้พุงได้หมดมีหนอนยั่วเยี้ยเวลาใครที่ก่อผิงไฟอยู่กลางแจ้งผีหลังกวงจะทำทีเข้ามาขออยู่อาศัยด้วยแล้วหลอกหลอนโดยการแสดงให้เห็นอวัยวะภายในจากหลังที่กรวงบางทีมันก็แกล้งวานเด็กเกาหลังให้แล้วหลอกให้เห็นอวัยวะภายในหรือหลังที่กรวงซึ่งมีกิ้งกือเต็มไปหมดผีพวกนี้ไม่ทำร้ายใครนะครับแต่จะหลอกหลอนให้ตกใจกลัวมันจะหลอกไปเพื่อเปรตเป็นคำแขกนะครับจึงสันนิษฐานได้ว่าเป็นของที่อิมพอร์ตเข้ามาภาพลักษณ์หรือความเข้าใจบางอย่างที่แตกต่างกันออกไปมาจากอินเดียแน่ๆครับความในพุทธประวัติเล่าถึงเปรตไว้ตอนหนึ่งว่ามีบรรดาเปรตซึ่งเคยเป็นวงศาคณาญาติของพระเจ้าพิมพิสารมาขอส่วนบุญกับพระองค์จึงเห็นได้ว่าในความคิดเก่าแก่ดั้งเดิมของอินเดียเปรตหมายถึงผีบรรพบุรุษและต้องเป็นบรรพบุรุษที่หิวโหยเสียด้วยไม่เช่นนั้นจะมาขอส่วนบุญจากพระเจ้าพิมพิสารให้เสียฟองทำไมล่ะจิตรกรรมของเปรตในอินเดียมีลักษณะเด่นอยู่ที่ความผอมกรังและรวมถึงลักษณะอื่นๆที่แสดงให้เห็นถึงลักษณะที่เป็นทุพโภชนาการไม่ว่าจะเป็นรูปร่างพุงโลหรืออะไรต่างๆอีกสารพัดเพื่อเน้นย้ำถึงความหิวโหยมากกว่าจะเป็นรูปร่างสูงใหญ่ชะลูดอย่างที่เป็นลักษณะเด่นของผีเปรตพันธุ์ไทยแท้ความเข้าใจว่าเปรตหมายถึงผีบรรพบุรุษตามอย่างที่แขกยังคงเหลือร่องรอยไว้ในประเพณีชิงเปรตทางใต้ของบ้านเราเพราะเปรตในพิธีนี้ก็เป็นผีบรรพบุรุษเหมือนกันและในภาษาใต้บางท้องถิ่นคำว่าเปรตก็ยังหมายถึงผีบรรพบุรุษอยู่ด้วยร่องรอยต่างๆเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าเราได้เอาผีพื้นเมืองบางชนิดมาจับบวชด้วยชื่อบาลีของอะไรที่เรียกกันทั่วไปว่าเปรตนั่นเองเปรตที่เคยเป็นผีบรรพบุรุษซึ่งเราอิมพอร์ตมาจากอินเดียก็จะถูกจับตกแต่งเสื้อผ้าใหม่หน้าผมเสียใหม่จนกลายเป็นผีที่มีรูปร่างสูงใหญ่ไม่เหมือนสมัยอยู่ในอินเดียที่ผอมกลางเพียงอย่างเดียวเพราะในจักรวาลวิทยาเดิมๆก่อนรับศาสนาพุทธเข้ามาของไทยเองก็มีผีบรรพบุรุษอยู่เหมือนกันแถมผีบรรพบุรุษตัวนั้นยังรูปร่างสูงใหญ่เสียด้วยน่าสังเกตได้ด้วยว่าในสมัยอยุธยาผีเปรตพันทางพันไทยอาจจะไม่มีรูปร่างสูงยาวเข่าดีเหมือนกันหมดตามแต่ที่เข้าใจในปัจจุบันนี้แต่ยังคงมีรูปร่างของเปรตพันธุ์แท้เมดอินอินเดียปะปนอยู่มากสังเกตได้จากภาพจิตรกรรมรูปประเภทเปรตต่างๆในสมุดไตรภูมิที่วาดขึ้นในสมัยอยุธยา2 ฉบับที่เก็บไว้ในหอสมุดแห่งชาติผีเปรตที่เคยอาละวาดอยู่แถววัดสุทัศน์จึงเป็นผีเปรตคนละสปีชีส์กันนะครับกับพันธุ์ที่มาขอส่วนบุญของพระเจ้าพิมพิสารเมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่คติความเชื่อเรื่องเปรตถือกันอยู่แพร่หลายพุทธศาสนาถือว่าผู้ไปเกิดในเปรตวิสัยภูมิคือแดนแห่งเปรตเพราะบาปกรรมที่เคยทำไว้เ
เปรตบางจำพวกข้างแรมเป็นเปรตข้างขึ้นเป็นเทวดาบางจำพวกข้างขึ้นเป็นเปรตข้างแรมเป็นเทวดาบางจำพวกเป็นเปรตตลอดกาลบางจำพวกมีช้างม้าข้าทาสมียวดยานคานหามทองที่เที่ยวไปในอากาศบางพวกอาจจะมีอายุยืนถึง100 ปีบางจำพวกเป็นพันบางพวกมีอายุชั่วกับชั่วกันไม่ได้กินข้าวแม้แต่สักเม็ดน้ำแม้แต่หยดหนึ่งเลยดังนั้นพอจะอธิบายได้ว่าเปรตคือผู้ที่ทำกรรมมาชนิดหนึ่งซึ่งต้องรับกรรมด้วยความทุกข์ทรมานหิวโหยอยู่ตลอดอยากร้อนอย่างหนาวอย่างที่สุดเจ็บปวดอย่างที่สุดและได้รับความทุกข์ทรมานอย่างที่สุดอกุศลกรรมที่เป็นเหตุให้ไปจุติเป็นเปรต 1. ผู้ที่มักอิจฉาริษยาผู้อื่นคิดอยากได้ทรัพย์สินของเขามาให้ทานตลอดจนโกงทรัพย์สินของสงฆ์มาเป็นของตนเองตายไปเกิดเป็นเปรตตัวใหญ่ปากเท่ารูเข็มมีแต่กระดูกตัวเหม็นสาบผมลุ่ยลงมาคุมปากเสวยทุกขเวทนาทั้งกายใจร้องไห้ข้ามควรนานนับพันปี 2. ผู้บวชเป็นสมณชีพราหมณ์มักดูถูกกล่าวร้ายติเตียนครูอาจารย์และคณะสงฆ์ตายไปเกิดเป็นเปรตมีกายงามดั่งทองมีปากเหมือนหมูปากเหม็นนักหนามีหนองเต็มปากหนอนเจาะกินปากหน้าตาและเนื้อตัวของเขา 3. หมอหญิงให้ยาหญิงมีครรภ์กินเพื่อให้แท้งลูกตายตายไปเกิดเป็นเปรตผู้หญิงเปลือยกายตัวเหม็นเน่ามีแมลงวันตอมจำนวนมากร่างกายมีแต่เอ็นและหนังหุ้มกระดูกกินเนื้อลูกน้อยตนเองตลอดเวลา 4. หญิงเห็นสามีถวายข้าวน้ำและผ้าแก่คณะสงฆ์กลับโกรธเคืองด่าทอสามีตายไปเกิดเป็นเปรตผู้หญิงเปื่อยอดอยากเห็นข้าวน้ำอยู่ตรงหน้าก็อยากหยิบกินแต่ข้าวน้ำนั้นกลายเป็นอาจมเป็นเลือดเป็นหนองเห็นผ้าจะหยิบมานุ่งห่มผ้านั้นก็กลายเป็นแผ่นเหล็กแดงลุกไหม้ตลอดตัว 5. ผู้มักตรณีไม่เคยทำบุญทำทานเห็นคนอื่นทำบุญให้ทานก็ห้ามปรามตายไปเกิดเป็นเปรตร่างสูงใหญ่เท่าต้นตาลเส้นผมหยาบมีกลิ่นตัวที่เหม็นอดอยากยากไร้นักหนา 6. ผู้เอาคาบรีบปนข้าวดีแล้วเอาไปหลอกขายตายไปเกิดเป็นเปรตเอามือกอบกำข้าวรีบลุกเป็นไฟใส่หัวของตนเองอยู่ตลอดเวลาต้องทุกข์ทรมานมากมายหลายพันปีในนรก 7. ผู้ที่ตีศีรษะมารดาบิดาด้วยมือไม้และเชือกตายไปเกิดเป็นเปรตเอาค้อนเหล็กแดงตีศีรษะตนเอง 8. ผู้ที่มีคนมาขอข้าวมีแต่หลอกว่าไม่มีตายไปเกิดเป็นเปรตกินแต่ลามกอาจมปนหนองเน่าเหม็นนักหนา 9. ผู้เป็นข้าราชการรับสินบนผู้ผิดตัดสินความผิดเป็นถูกเป็นผิดตายไปเกิดเป็นเปรตมีวิมานมีบริวารนางฟ้าแต่เอาเล็บมือคมดังมีดกรดขูดเนื้อหนังตัวเองกินเป็นอาหาร 10. ผู้ด่าทอกล่าวเท็จต่อพระสงฆ์ผู้ใหญ่ผู้มีศีลตายไปเกิดเป็นเปรตมีเปลวไฟพุ่งออกจากปากอกและลิ้นแล้วลามไหม้ทั่วตัว 11. ผู้มักข่มเหงรังแกคนยากไร้อย่างไร้ความเมตตากรุณาเอาทรัพย์ของคนอื่นมาเป็นของตนเองและใส่ความเป็นผู้ไม่มีความผิดตายไปเกิดเป็นเปรตผอมอดอยากมากเห็นน้ำใสเอามือกอบจะกินน้ำนั้นก็กลายเป็นไฟ 12. ผู้เผาป่าสรรพสัตว์หนีไม่ทันถูกไฟป่าครอกตายไปเกิดเป็นเปรตผอมตัวเปื่อยเน่ามือเน่าตีนเปื่อยหลังโก่งเอาไฟครอกตัวเองอยู่ตลอดเวลา 13. ข้าราชการตัดสินความไม่ชอบธรรมไม่วางตัวเป็นกลางช่อลาดบังหลวงขูดรีดชาวบ้านตายไปเกิดเป็นเปรตตัวใหญ่เท่าภูเขามีขนเล็บตีนเล็บมือยาวคมดังมีดกรีดและหอกดาบเพิ่มอีกข้อหนึ่งนะครับกับเหตุการณ์ในปัจจุบันอยากให้คุณผู้ชมลองคิดดูนะครับผู้ที่โกงกินบ้านเมืองโกงแม้กระทั่งยารักษาโรคโกงแม้กระทั่งวัคซีนดึงผลประโยชน์เข้ากับตัวเองและญาติพี่น้องหรือพวกพ้องของตัวเองคุณคิดว่าคนเหล่านี้ตายไปจะเป็นเปรตชนิดไหน
พูดถึงเรื่องเปรตจากพระไตรปิฎกเปรตคือสัตว์ชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องอาศัยบิดามารดาหรือที่เรียกว่าโอปาติกะท่านว่าเปรตเกิดจากคนในสมัยที่เป็นมนุษย์ชอบทำบาปทำกรรมหลังจากที่ได้ตายไปแล้วและไปเกิดเป็นสัตว์นรกเสวยสุขทุกขเวทนาเป็นเวลานานแสนนานพอหมดอายุขัยจากนรกแล้วด้วยเศษอกุศลกรรมที่ยังเหลือก็จะส่งผลให้ไปอุบัติเป็นชีวิตใหม่ในอีกรูปแบบหนึ่งเพื่อเสวยทุกขเวทนาบนโลกมนุษย์มีชื่อเรียกว่าเปรตวิสัยในพระไตรปิฎกกล่าวว่าเปรตเหล่านี้มีรูปร่างและลักษณะการเสวยทุกขเวทนาที่แตกต่างกันออกไปทั้งนี้ขึ้นอยู่กับกรรมการกระทำของแต่ละบุคคลเช่นเปรตบางตนเมื่อครั้งเป็นมนุษย์เคยประกอบอาชีพฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นอาจินหลังจากหมดอายุขัยในนรกแล้วก็ไปอุบัติเป็นเปรตที่มีรูปร่างเป็นก้อนเนื้อให้นกกาจิกแทะกลางอากาศเปรตบางตนมีรูปร่างสวยงามแต่กลิ่นปากเหม็นเน่าเพราะในสมัยมีชีวิตแม้จะประกอบกุศลกรรมบ้างทำให้ร่างกายสวยงามแต่ปากคอระรานชอบด่าว่าผู้ทรงศีลเลยเกิดมาเป็นเปรตรูปร่างสวยงามแต่ปากเหม็นสรุปคือรูปร่างของเปรตแต่ละตนล้วนแตกต่างกันไปตามอำนาจปรุงแต่งของกรรมที่ตนทำไว้นั่นเองหาใช่มีแต่เปรตตัวสูงเท่าต้นตาลปากเท่ารูเข็มอย่างที่คนทั่วไปเข้าใจกันในพระไตรปิฎกมีเรื่องราวของเหล่าสาวกทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์มากมายที่ได้พบเห็นเปรตและมีโอกาสได้สนทนาด้วยในการสนทนาส่วนใหญ่เปรตก็มักจะเล่าถึงเหตุการณ์เหตุผลของการที่ตนเองต้องเกิดมาเป็นเปรตทนทุกข์ทรมานและมีสภาพที่น่าสมเพชเวทนาเช่นนี้ว่าเกิดจากในสมัยที่ตนเป็นมนุษย์ได้กระทำกรรมชั่วอะไรไว้บ้างและในตอนท้ายของการสนทนาเปรตก็มักจะร้องขอให้มนุษย์ที่ตนสนทนาด้วยช่วยทำบุญทำทานให้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เปรตบ้างเมื่อเปรตเหล่านี้ได้รับการอุทิศส่วนกุศลจากมนุษย์แล้วชีวิตของตนก็จะพ้นจากความทุกขเวทนาจากเศษกรรมที่ยังเหลืออยู่มีความปิติยินดีไปอุบัติเป็นสัตว์โอปาติกะชนิดใหม่ที่ดีขึ้นเช่นเทวดาเป็นต้นในสมัยพุทธกาลพระพุทธองค์ก็ทรงไม่สนับสนุนให้ชาวพุทธไปเที่ยววุ่นวายกับเรื่องเปรตให้เสียเวลาเพราะเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของประสบการณ์เฉพาะตนที่ไม่สามารถจะนำไปยืนยันหรือพิสูจน์ให้ทุกๆคนได้เห็นตามได้อีกทั้งการที่ไปวุ่นวายกับเรื่องเหล่านี้ยังเป็นการเสียเวลาไม่เอื้อต่อการปฏิบัติธรรมให้พ้นทุกข์อีกด้วยยกตัวอย่างกรณีของท่านพระมหาโมคคัลลานะที่เล่าให้เพื่อนภิกษุฟังว่าตนมองเห็นเปรตที่เขาคิจกูฏเพียงเท่านั้นเองบรรดาเพื่อนพระภิกษุหลายรูปก็ไม่สามารถเห็นตามได้ต่างก็เพ่งโทษพระมหาโมคคัลลานะว่ากล่าวอวดอุตริมนุสธรรมอวดคุณวิเศษว่าตนเองมีตาวิเศษสามารถมองเห็นเปรตได้ทำนองนี้จนพระพุทธองค์ก็ต้องลงมาช่วยตรัสรับรองความบริสุทธิ์ใจให้กับพระมหาโมคคัลลานะว่าเป็นสิ่งที่พระมหาโมคคัลลานะที่เล่าให้ฟังนั้นเป็นสิ่งที่ท่านได้เห็นมากับตาจริงท่านไม่ได้มีเจตนาที่จะอวดฤทธิ์แต่อย่างใดจึงไม่ต้องอาบัติแม้แต่พระพุทธองค์เองก็ตรัสว่าท่านเคยได้เห็นเปรตเช่นเดียวกันแต่การที่ท่านไม่เล่าให้ใครฟังก็เพราะว่าการกระทำเช่นนั้นจะก่อให้เกิดความเครือบแคลงใจสำหรับผู้ที่ไม่มีความเชื่ออันจะก่อให้เกิดผลเสียคือทำให้เขาไม่ศรัทธาในสาระสำคัญในพระพุทธศาสนาอีกต่อไปผู้นั้นจะเสียประโยชน์หมดโอกาสไปเปล่าๆดังจะขอยกพระพุทธดำรัสมาอ้างดังต่อไปนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อการก่อนเราก็ได้เห็นสัตว์เปรตนั้นแต่เราไม่ได้พยากรณ์นำมาบอกเล่าหรือพูดคุยถ้าเราพยากรณ์สัตว์นั้นและคนอื่นไม่เชื่อเราข้อนั้นก็จะพึงเป็นไปเพื่อไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อทุกข์แก่เขาเหล่านั้นสิ้นกาลนานวินัยเล่มหนึ่งข้อ295หน้า427บรรทัดที่22ถึง24สำหรับผู้ที่มีความเชื่อในเรื่องนี้ก็ให้ยึดหลักการที่ท่านแนะนำไว้ให้แม่นๆว่าหน้าที่ของชาวพุทธคือการศึกษาพัฒนาตนเองส่วนเรื่องเปรตหรือผีสางนางไม้นั้นเป็นเรื่องที่ไม่ควรเสียเวลาไปเที่ยวพิสูจน์ดังที่กล่าวมาเพราะถึงแม้ท่านจะสามารถพิสูจน์เห็นเปรตมาได้ด้วยตนเองก็ตามด้วยการฝึกฝนจิตตนเอง
หรือด้วยเหตุปัจจัยอันใดก็แล้วแต่คนสมัยใหม่ที่เขาเชื่อเรื่องบนเหตุผลเขาก็จะด่วนสรุปทันทีว่าท่านเป็นคนงมงายแม้ว่าท่านจะนั่งยอนยืนยันว่าเห็นมากับตาก็ตามอันที่จริงไม่ใช่เพียงแต่เปรตอย่างเดียวเท่านั้นที่ต้องการบุญกุศลจากมนุษย์แม้แต่เทวดาทั้งหลายก็ยังต้องการบุญกุศลจากมนุษย์เช่นเดียวกันเพราะสัตว์เหล่านี้หมดโอกาสที่จะได้ทำบุญกุศลแล้วมนุษย์คือสัตว์ชนิดเดียวที่มีโอกาสประกอบคุณงามความดีได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดมนุษย์จึงไม่ควรมาสยบสยอมอยู่ใต้อำนาจของผีสางเทวดาเที่ยวไปหมอบคลานกราบไหว้ผีสางเทวดาเพื่อขอพึ่งพาอาศัยมนุษย์ควรมีศักดิ์ศรีของตนเองควรพัฒนาตนเองให้ประเสริฐให้ผีสางเทวดามากราบไหว้ทำตัวให้เป็นที่พึ่งของพ่อของแม่ยังจะดีสักกว่าไปพึ่งพาสิ่งเหล่านี้ถ้าหากคนไทยสามารถปฏิวัติความคิดของตนเองเช่นนี้ได้ประเทศไทยก็จะได้พ้นจากอำนาจผีสางเทวดาเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่ครองเมืองกันมานานพุทธศาสนาของเราก็จะได้รุ่งเรืองเสียทีผีเองก็คงไม่แตกต่างอะไรมากไปจากคนเท่าไหร่หรอกนะครับจะไปอยู่บ้านไหนเมืองไหนก็ต้องอยู่ให้เป็นไม่อย่างนั้นก็จะอยู่ไม่ได้ผีจึงต้องรู้จักปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมของแต่ละท้องที่ผีที่ดูผอมๆแห้งๆในแบบอินเดียก็ต้องมาเสริมแคลเซียมเสริมกระดูกกันให้ดูสูงขึ้นไปเพื่อที่จะได้อยู่รอดและมีที่ยืนอยู่ในแวดวงผีแบบไทย